หนึ่งในปมประเด็นที่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นระเบียบกกต.ว่าด้วยเรื่องของการแนะนำตัวสำหรับผู้สมัครสว.อาจารย์มองระเบียบฉบับนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะคือระเบียบมันคือพยายามที่จะนะครับเขาเรียกไงคืออธิบายเวลาผู้สมัครก็ดี การแนะนำตัวก็ดีบทบาทของนักการเมืองพรรคการเมืองที่จะทำอะไรบ้างน้อยแค่ไหนแต่ทั้งหมดนะครับถ้าดูแล้วผมคิดว่ามันจะทำให้ผู้สมัครเองนะก็จะเกิดความมึนงงพอสมควรว่าการแนะนำตัวแนะนำยังไงซึ่งตอนนี้นะครับถ้าที่ดูนะตั้งแต่คำสั่งนี้ออกมาหรือว่ากฎหมายนี้ออกมานะหลายๆคนเกิดความกังวลใจว่าสิ่งที่ทำไปก่อนหน้านั้นจะผิดกฎหมายหรือไม่นะครับแม้กระทั่งไอลอก็ต้องปิดเว็บไซต์หรือแม้กระทั่งตัวผู้สมัครหลายๆคนที่รณรงค์นะครับก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าขอยุติไว้ก่อนแต่อาจก็มีกลุ่มคนที่บอกว่าจะรณรงค์ต่อค่ะคือถ้าดูตามระเบียบที่ออกมาเมื่อวันที่ 25 เมษายนเนี่ยนะคะแล้วก่อนหน้านี้มันจะมีเว็บไซต์ CNET 69 ของไอลอใช่ไหมคะอาจารย์มองว่ามีโอกาสผิดกฎหมายไหมคือถ้าเราเอาวันนี้ไปจับนะมีโอกาสซึ่งอันนี้น่ากลัวมากถ้าเกิดว่าฝั่งไอลอเขาทำคือต้องไปดูว่ากฎหมายอันนี้นะครับกับอันนั้นอันไหนเกิดก่อนรู้สึกว่าเว็บนั้นหรือเปล่าครับก็อันไหนที่มันมาก่อนมาหลังนะครับแต่ถ้ามันมาอยู่ในนะครับเรื่องของอยู่ในนะครับความคาบเกี่ยวกันหรือว่าอยู่ในหลังนะฮะประกาศใช้เนี่ยน่าสุ่มเสี่ยงคือถ้าเราเจาะลงไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับระเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะคะในหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการเกริ่นถึงที่มาความสำคัญของระเบียบฉบับนี้แต่อยากจะให้ดูที่หมวด 2 วิธีการแนะนำตัวนะคะถ้าทีมงานมีเอกสารเอาขึ้นมาดูหน้าจอในข้อ7เนี่ยนะคะหมวดที่2วิธีการแนะนำตัวคือให้แนะนำตัวโดยใช้กระดาษนะคะ A4 บรรยายได้ไม่เกิน2หน้ากระดาษ A4 ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวรูปถ่ายประวัติการศึกษาประวัติการทำงานประสบการณ์เฉพาะในกลุ่มที่สมัครเท่านั้นใช่ครับคือจะมีแบบฟอร์มไว้ให้ครับก็คือคนตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตอนนี้ใครที่นะสนใจที่จะลงสมัครสวเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกให้ติดรูปให้เขียนนะครับข้อความที่เขากำหนดเอาไว้เพื่อแนะนำกันในกลุ่มนะครับซึ่งไม่รู้ว่าวิธีการจัดกลุ่มเขาจัดยังไงแต่การแนะนำเนี่ยนะครับจะไม่แนะนำกับบุคคลทั่วไปซึ่งอันเนี้ยที่เป็นประเด็นเพราะก่อนหน้านี้เวลาจัดกลุ่มของทางไอลอผ่านเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นการจัดกลุ่มแล้วคนนอกก็มีโอกาสเข้าไปดูได้ด้วยแล้วในมุมของอาจารย์เนี่ยเห็นด้วยไหมกับการที่ไอลอมีการเปิดเว็บไซต์แล้วก็มีการรวบรวมคนที่สมัครสวมีการแนะนำตัวว่าเป็นใครอาชีพยังไงอุดมการณ์ทางการเมืองเป็นยังไงถ้าได้เป็นสวจะเข้าไปแก้กฎหมายจะทำอะไรบ้างในมุมของอาจารย์มองอย่างไรบ้างคือด้วยหลักการอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าถ้าเรายืนยันว่าประชาธิปไตยคือการมีส่วนร่วมการส่งเสริมให้คนมามีส่วนร่วมในทางการเมืองเพื่อดูแลบ้านดูแลเมืองนั้นเป็นสิ่งที่สมควรจะทำนะครับแล้วก็การเลือกแบบนี้มันไม่ได้การเลือกแบบอิสระเสรีทั่วไปในฐานะประชาชนมันเป็นการเลือกกันในกลุ่มเพราะฉะนั้นนะมันก็มีข้อจำกัดว่าเวลาแนะนำตัวถ้าแนะนำแบบนะระเบียบของกกต.ที่กำหนดเนี่ยมันอาจจะรู้จักกันไม่ทั่วถึงนะเพราะให้กระดาษเพียงแค่แผ่นเดียวอะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยถ้าได้รู้ก่อนเนี่ยเราจะสามารถกลับไปดูภูมิหลังเขาได้ ถ้าผมมีกระดาษ2 ใบเนี่ยแล้วคนไม่รู้จักผมเนี่ยเขาก็เชื่อตามกระดาษใบนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามีเวลาให้ผมได้ดูบ้างเนี่ยนะผมกระดาษ2 ใบแต่ความผิดผมมีเป็น100 แผ่นเนี่ยมันก็โดนลบโดยกระดาษ2 ใบเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าเรานะให้ประชาชนหรือว่าคนที่เขามีโอกาสที่จะลงเนี่ยได้ตรวจกันตรวจตรากันนะอย่างเช่นคุณมิวเป็นสื่อมวลชนนะโอเคได้แค่2 ใบแต่ถ้าผมลงไปเซิร์ชชื่อโอ้ประสบการณ์เยอะเลยมีการต่อสู้เพื่อพี่น้องมวลชนสื่อมวลชนเคยทำนู่นทำนี่เธอน่าสนใจบางคนนะประสบการณ์เขาคุณค่าเขามันมากกว่ากระดาษ2 แผ่นนะซึ่งอันนี้ที่ผมคิดว่าบางครั้งถ้าเรายืนยันว่าหลักการที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยถึงแม้ประชาชนไม่ได้เลือกกันทั้งหมดอย่างน้อยก็ทำให้คนที่มีโอกาสเลือกได้มีข้อมูลเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจที่ดีนะข้อมูลสำคัญมากในยุคสมัยปัจจุบันเป็นเครื่องมือเป็นทรัพยากรการตัดสินใจกระดาษ2 แผ่นมันไม่พอในการตัดสินใจหรือเป็นไปได้ไหมว่าคนที่จะมาสมัครเป็นสวก็จะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ในอาชีพนั้นๆอย่างน้อย10 ปีคือเขามองต้องเป็นคนดีเด่นดังอยู่แล้วมันไม่แน่ไงคือบางคน10 ปีแต่ก็คือมีปัญหาในทางลบก็เยอะนะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าในกกต.เองหรือว่าคนที่ออกกฎระเบียบจะต้องมองนะครับ
ข้อดีของโลกโซเชียลมีเดีย ค่ะ ข้อดีของการเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถทำให้คนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลแล้วค่อยตรวจสอบซึ่งกันและกัน แสดงว่าอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับระเบียบฉบับนี้ของกกต.ใช่ครับคือผมเนี่ยยืนยันเลยว่าผมนะยืนตามหลักการประชาธิปไตยว่าจะต้องให้ประชาชนเนี่ยรณรงค์ให้มีการไปเลือกตั้งสวเยอะๆแล้วก็ใครที่เลือกไปแล้วใครที่สนใจจะเลือกเนี่ยสามารถที่จะยังไงเปิดเผยกับสาธารณะได้คืออย่างน้อยผมคิดว่าต้องคือท่านแค่บัตร2 ใบเนี่ยแต่ไม่ฟังเสียงสังคมที่วอร์นิ่งมา สมมุติว่าเรารู้ว่านายกลองสมัครสวแต่นายกได้ทำผิดเยอะแยะมากมายเลยแต่เสียงเราไม่สามารถส่งไปหากลุ่มคนที่เลือกเขาได้คืออย่างน้อยให้ช่วยสังคมมันช่วยกันกรองก่อนนะครับถ้าช่วยกันกรองเนี่ยเราหวังใจได้ว่าสวของเราเนี่ยจะไปทำหน้าที่แทนเรากินภาษีนะประชาชนเป็นเงินเดือนและทำงานให้ยังไงเกิดประสิทธิภาพแต่ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่จะบล็อกโหวตมันสูงมากก็คือทำให้มันซับซ้อนพอทำให้มันซับซ้อนเพื่อให้มันเกิดความชอบธรรมของการได้มาซึ่งอันนี้ที่ผมคิดว่ามันจะทำให้นะครับได้สวแล้วก็จะได้มีหน้าตาแบบปัจจุบันเนี่ยที่ถามว่าคนเก่งมีไม่มีแต่สัดส่วนน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานแล้วเหมือนกับกลายเป็นสวรีโมทนะฮะแล้วแต่นะฮะถูกประเด็นสังคมวิพากษ์วิจารณ์ใช่ครับแต่คนที่เห็นด้วยกับ ระเบียบกกต.ฉบับนี้ก็มีนะคะอันนี้ก็ต้องแฟร์กับคนที่เขาเห็นด้วยคือเขาก็มองว่าระเบียบฉบับนี้ออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงในการเลือกสวอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคือจริงๆแล้วนะฮะการเลือกสวมันเรื่องการเมืองอยู่แล้วการเมืองมันมีอยู่ทั่วทุกขนแห่งการบอกว่าไม่อยากให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงนั่นคือการปิดกั้นนะครับฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้การเมืองตัวเองนี่คือการสร้างภาษาวาทกรรมที่มองว่าการเมืองเข้าไปแทรกแซงแล้วไม่ดีทั้งที่สิ่งที่กำลังดำเนินไปนั่นคือการเมืองอาจารย์มองว่ามันเป็นการเมืองอยู่แล้วถูกต้องครับมันไม่ต้องกลัวการเมืองเข้ามาแทรกแซงแต่การป้องกันเอาไว้ก็ดีไม่ใช่เหรอคะอาจารย์คือถ้าจะป้องกันนะครับผมคิดว่าคือป้องกันเนี่ยเราต้องไม่ใช่ป้องกันไม่ใช่ปิดกันในสังคมสมัยใหม่ในศตวรรษที่21การป้องกันที่ดีการเปิดกว้างเพื่อให้ประชาชนได้ช่วยกันตรวจสอบได้ช่วยกันวอร์นิ่งสังคมคือเมื่อก่อนนะครับการป้องกันบนฐานคิดแบบศตวรรษที่20-19คือการป้องกันเพื่อที่จะเชื่อว่าตัวเองดีที่สุดปรารถนาดีที่สุดเก่งที่สุดฉลาดที่สุดเพราะฉะนั้นพวกฉันนี่แหละจะป้องกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างและฉันจะเข้าไปจัดการเองแต่ในสังคมใหม่เขาบอกว่าการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการเปิดกว้างให้เป็นกระจกเสียเพื่อให้สังคมได้ช่วยกันตรวจสอบมันต่างกันนะพิธีคิดคำว่าการป้องกันมันต่างกันเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันอยู่ในภาวะเขาเรียกว่าโลกทัศน์ทางการเมืองมันเปลี่ยนไปเราอยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านเอาละคนที่คิดแบบนั้นมันก็มีแต่คนที่คิดแบบใหม่ก็มีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมคิดว่าจะต้องบาลานซ์กันให้ได้ก็คือถ้าฟังกันฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะมันก็จะเป็นปัญหาค่ะคือถ้าเราคิดว่าระเบียบที่ออกมาโดยกกต.อาจจะมองว่ากลัวการเมืองเข้ามาแทรกแซงแต่ในมุมของอาจารย์ก็อาจจะมองว่าการเมืองมันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วแล้วแบบนี้มันก็จะมีคำถามว่าสรุปแล้วเนี่ยสวชุดใหม่เนี่ยที่เราก็มีความคาดหวังว่าโอ๊ยสวชุดที่แล้วบางส่วนอาจจะมองว่าไม่ถูกใจแต่บางส่วนถูกใจก็มีอันนี้ก็ต้องแฟร์กับคนที่เขาเห็นต่างนะคะสวชุดใหม่เนี่ยมันในมุมของอาจารย์คิดว่าเราจะได้สวที่โอ้โหนี่คือเพชรเม็ดงามแบบที่ทุกคนต้องการเลยหรือเปล่าคาดเดายากภายใต้กลไกกติกาแบบนี้คาดเดายากนะครับคาดเดายากมากที่บอกว่านะด้วยการเลือกที่พิกลพิการนะแบบนี้โอกาสที่จะได้คือคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีเครือข่ายและคนอาจจะมีทุนทรัพย์นะคาดเดายากมากนะครับโอกาสที่คนแบบอย่างเช่นสมมตินางสาวอุบลรัตน์นางสาวกอไก่โนเนมเข้าไปสมัครสวเดินดุ่มๆเข้าไปแล้วโอกาสได้คัดเลือกเป็น10 คนใน20 สายอาชีพนั้นอาจารย์มองว่ายากมากเลยยากครับยากมากครับให้เรานึกถึงภาพสวปัจจุบันนะครับคือดูเหมือนว่าเป็นการเลือกมาจากตัวแทนจังหวัดก็จริงนะแต่พอไปดูในสายสัมพันธ์แล้วนะมันก็จะยึดโยงกันน้องคนนี้พี่คนนั้นนะครับภรรยาคนนี้กลุ่มทุนนั้นมันจะโยงใจกันแบบนี้แพทเทิร์นของสวปัจจุบันเนี่ยคือแพทเทิร์นของสวภายใต้การเลือกที่ซับซ้อนแบบนี้เราจึงไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าจะมีตัวแทนประชาชนจริงๆนี่คือสิ่งที่มันเข้าใจได้ว่ามันก็เลยทำให้ภาคประชาสังคมภาคประชาชนก็ต้องพยายามสู้กับกฎระเบียบกติกาเงื่อนไขที่มันซับซ้อนแบบนี้ครับแต่ถ้ามันโอเพนแบบการเลือกสสเองเนี่ย
การได้มาซึ่งสวจะต่างอะไรกับสส ถูกต้อง ะา ก็ จารย์ คือถ้าเราใช้เขตจังหวัดนะฮะมันเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเวลาเลือกตั้งสวบนเขตจังหวัด เราเคยเจอสภาผัวเมียมาแล้ว ผัวเป็นโทษนะ สส เป็นสสเมียเป็นสวลูกเป็นรัฐมนตรี จนหลายคนบอกว่ารัฐบาลครอบครัวเราเคยเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแก้อย่างที่ผมบอกถ้าเราจะคือถ้าไม่มีเลย โอเคก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็คือถ้ามองว่ามันเป็นปัญหาคือไม่ต้องมีสองถ้าจะมีก็เลือกแบบที่ผมบอกก็คือเลือกบนฐานสาขาอาชีพจริงๆผมเลือกในกลุ่มคือทุกคนได้เลือกทุกคนได้เลือกคืออย่างน้อยเราเชื่อได้ว่าจะมีตัวแทนของเราจริงๆคือผมมั่นใจในฐานที่สมมติว่าผมเป็นบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยใครก็ได้ที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาก็จะรู้ปัญหาเราคืออะไรเช่นเดียวกันถ้าสื่อพี่น้องสื่อมวลชนได้เลือกตัวแทนของเขาเนี่ยตามสัดส่วนของเขาเนี่ยผมเลือกใครก็ได้เขาจะรู้ว่าปัญหาสื่อมวลชนอยู่ตรงไหนอาจารย์ลองอธิบายได้ไหมคะคำว่าเลือกคนที่เป็นตัวแทนในสาขาอาชีพเราจริงๆวิธีการที่อาจารย์มองว่ามันควรจะต้องทำแบบนี้สิมันจึงจะได้สวที่โอเคยึดโยงกับประชาชนจริงๆคือยังไงคะสมมติว่าเอาฐานสมมุติว่า20สาขาอาชีพเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปลงทะเบียนไปลงทะเบียนสมมุติว่าพี่น้องที่เป็นเกษตรกรเนี่ย20 ล้านคนก็เอา20 ล้านเนี่ยมาคำนวณสัดส่วนเขาอาจจะมีสวในส่วนที่เป็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถึง50 คนก็ได้คือก็ให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นเกษตรกรไปเลือกกันเองเลือกจากระดับหมู่บ้านก็ได้ระดับอำเภอก็ได้ไปเลือกแต่เลือกเฉพาะกลุ่มนะแต่ทุกคนต้องเลือกมันจะต่างอะไรกับเลือกสสแล้วอาจารย์มันต่างกันเพราะว่าสสมันใช้เขตที่เป็นจังหวัดพอใช้เขตเป็นจังหวัดปั๊บมันก็จะอะไรฮะไปยึดโยงกับพวกตระกูลบ้านใหญ่แต่พอเป็นสาขาอาชีพมันเข้าไปแทรกแซงยากคือเอาทั่วประเทศเลยใช่ครับมันเลือกเนี่ยเกษตรกรใช่ครับให้เป็นตัวแทน10 คนใช่ครับแล้วแต่คือสัดส่วนของเขาคือซึ่งมันจะทำให้คนที่มีจำนวนเยอะที่สุดมีตัวแทนเยอะที่สุดจำนวนต้องเท่ากันไหมคะเช่นไม่เท่ากันไม่ควรจะเท่ากันคือตอนนี้เป็นปัญหาก็คือเราตีง่ายๆก็คือ20อาชีพละ10 คนก็200 คนใช่ซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกรที่เขามีจำนวนเยอะที่สุดแต่เขาได้สัดส่วนน้อยที่สุดถูกไหมฮะในขณะที่บางอาชีพสัดส่วนน้อยแต่ได้ยังไงได้10 คนสัดส่วนมันเยอะซึ่งเนี้ยมันไม่เป็นธรรมถ้าเป็นธรรมเราต้องนะครับเทียบบรรทัดใจอย่างดูฐานจำนวนประชากรและคำนวณมาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพราะเราต้องการที่จะสร้างสิ่งที่ประชาธิปไตยบนฐานเศรษฐกิจปัญหาอย่างหนึ่งของเราก็คือเราไม่มีสสที่มาจากฐานอาชีพเลยเรามีแต่สสนายทุนสสบ้านใหญ่สสลูกท่านหลานเธอถ้าคิดแบบเศรษฐศาสตร์การเมืองก็คือไม่มีมวลชนตัวแทนประชาชนจริงๆอยู่ในสภากฎหมายที่ออกมาจึงเป็นกฎหมายเพื่อที่จะรักษาประโยชน์คนส่วนน้อยมีปัญหาที่ดินมีปัญหาเกษตรกรแต่เราไม่เคยมีปัญหาไม่มีกฎหมายปฏิรูปที่ดินเห็นไหมฮะเพราะคนที่ถือครองที่ดินคือใครฮะพระท่านสสทั้งหลายเห็นไหมคนเหล่านี้ไม่มีทางออกกฎหมายเพื่อที่จะเอาที่ดินของตัวเองไปให้คนจนเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบดีไซน์ระบบการเมืองที่มีตัวแทนของประชาชนบนฐานสาขาอาชีพให้เยอะๆเสียงเขาจะได้ดังมันจะไปสร้างประชาธิปไตยในความหมายที่เรียกว่าประชาธิปไตยบนฐานเศรษฐกิจที่จะลดความเหลื่อมล้ำแต่ตอนนี้คุณหมิวฮะเราอยู่กับประชาธิปไตยทางการเมืองแล้วก็คนที่มีอำนาจทางการเมืองคนกลุ่มน้อยแล้วคนกลุ่มนี้เขาเข้าไปรักษาผลประโยชน์ตัวเองเห็นไหมฮะแล้วก็ทำตัวเป็นฮีโร่ว่าฉันจะดูแลเธอประชาชนก็เฝ้ารอก็ว่าเธอฮะก็ไม่ได้ดูแลกันจริงๆแล้วอย่างกรณีที่โอเคเราได้ตัวแทนจากอย่างกลุ่มเกษตรกรเลือกมาแล้วได้ตัวแทนมาแล้วการเลือกเลือกควายอย่างเงี้ยก็ควรมีไหมคะผมไม่เข้าใจว่ามันจะอธิบายในเชิงหลักการยังไงถูกไหมฮะสมมุติว่าผมคุณหมิวเป็นสื่อมวลชนผมอยู่ในภาควิชาการเนี่ยมันมีตรรกะอะไรในการอธิบายการเลือกไขว้ซึ่งอันนี้ที่บอกว่าไงคือเวลาผมสมมุติว่าผมลงสมัครผมเป็นนะครับดูในกลุ่มของบุคลากรทางการศึกษาแล้วถ้าพอไขว้ไปเจอสื่อมวลชนคนอื่นผมไม่รู้จักเพราะไม่เคยออกรายการผมรู้จักคุณหมิวผมต้องเรียกคุณหมิวมันก็ทำให้คนที่มีชื่อเสียงคนที่ได้เปรียบขึ้นมาซึ่งมันอาจจะมีสื่อมวลชนที่เป็นทำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นสื่อมวลชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดมันก็จะมาพันกับการแนะนำตัวอีกแต่เขาไม่รู้จักผมไม่รู้จักถูกไหมมันก็เลยทำให้คนที่
มีโอกาสก็คือคนที่มีชื่อเสียง ทีนี้การแนะนำตัวอาจจะคิดแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์ว่า ถ้าเราไม่จำกัดว่าการแนะนำตัวต้องเป็นแบบนี้1 2 3 4คนที่มีกำลังทรัพย์มากอาจจะแนะนำตัวโด่งดังปุ้งปั้งแบบนี้ไหมอาจารย์ใช่ก็คือคนนี้คือบอกคนที่มีอำนาจเงินเนี่ยก็คือผมคิดว่าเอาละมันก็มีระเบียบการไม่ให้ใช้นะแต่เราก็รู้ว่ากกตก็บอกว่าเลือกตั้งสสไม่เกิน2 ล้านนั่นก็เอกสารนะใช้กันจริง50 ล้านอันนี้คือการเมืองนี่คือการเมืองไงที่คือกกตออกกฎหมายแบบยังไงโอ้โหไม่ใช้เงินนะแต่ใช้กันเกินทั้งหมดนะครับเหมือนกันห้ามใช้เงินนะครับในการเลือกตั้งสวจริงเหรอห้ามได้จริงเหรอเพราะฉะนั้นก็คือสรุปก็คืออาจารย์คิดว่าวิธีการเนี่ยง่ายๆคือตั้งหลักง่ายๆเลยว่าถ้าเราต้องการให้สวเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมเยอะๆ2เราต้องแก้ปัญหาข้อจำกัดนะครับการมีส่วนร่วมที่อิงอยู่กับฐานคิดแบบเดิมก็คือนักการเมืองแบบนักเลือกตั้งก็ต้องกลับไปสู่ฐานคิดบนฐานสาขาอาชีพตามสัดส่วนค่ะก็คือสัดส่วนอาชีพไหนเยอะก็ควรจะให้สัดส่วนจำนวนเขาเยอะเพราะแปลว่าเขาเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศใช่ครับเข้ามาผลักดันสิ่งที่เขาคิดว่าดีหรือตรงไหนที่เป็นปัญหาแต่ทั้งหมดถ้าเรามองในแง่พัฒนาการเอาละวันนี้มันเป็นปัญหาเป็นข้อจำกัดนะแต่อันหนึ่งที่เห็นก็คือผมคิดว่ากระบวนการเหล่านี้มันเป็นถ้ามองใน mindset แบบเชิงบวกนี่คือกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันนะว่าแบบนี้มันก็มีปัญหาต้องการแก้ปัญหาแบบ40มาเจอปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการแก้แบบใหม่หรือโทษอาจารย์ว่าโทษหนักไปไหมคะสำหรับคนที่ฝ่าฝืนอาจจะมีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตใช่หนักเกินไปคือสิทธิทางการเมืองพลเมืองมันเป็นสิทธิที่มาพร้อมกับความเป็นมนุษย์ของเขาเราจำกัดสิทธิ์เขาไม่ได้นะคือพอจำกัดสิทธิ์เขาแล้วมันกลายเป็นเรื่องตลกนะฮะเราก็คือการจำกัดสิทธิ์เขาแต่เราก็เห็นเขายังมีสิทธิทางการเมืองกันอยู่หมดอ่ะคือเขาไปจำกัดสิทธิการเมืองในด้านที่เป็นทางการลงสมัครสสไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไม่ได้แต่เขาไม่สามารถจำกัดสิทธิการเมืองตามธรรมชาตินะเอาอย่างเช่นคุณธนาธรใช่ไหมฮะคุณช่อเนี่ยสามารถตัดสินว่าโดนตัดสิทธิ์แต่ด้านหนึ่งเขามีความเป็นมนุษย์ซึ่งมีสิทธิทางการเมืองตามธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่บางครั้งเราออกกฎหมายเราไม่เข้าใจสิทธิพื้นฐานทางการเมืองตามธรรมชาติยิ่งการจำกัดแบบนี้มันจะมีแรงต้านและแรงเหวี่ยงเยอะถ้าจะจำกัดเนี่ยมันต้องมีโทษหรือว่าโอ้โหมันแบบอย่างนี้มันที่มันรุนแรงจริงๆถ้าการกำจัดแบบนี้มันจะมีแรงต้านเยอะซึ่งมันจะสร้างแรงต้านให้กับกลุ่มคนที่เห็นต่างถูกไหมเขาอย่าลืมว่าคนเหล่านั้นเขาจะมีฐานคะแนนนิยมของเขาแฟนคลับเขามันก็ทำให้กฎหมายเหล่านั้นนะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทันทีเลยนี่คือสิ่งที่การออกกฎหมายนะอย่ากำจัดใครออกไปจากสนามการเมืองโดยไม่มีเหตุไม่มีผลจนเกินไปอย่างกกต.ล่าสุดตอนนี้ก็อาจจะถูกสังคมตั้งคำถามนะคะไอเรื่องของระเบียบฉบับใหม่ที่ออกมามันดูลึกลับซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันก่อนเห็นท่านแสวงบุญมีการโพสต์แล้วก็ลบโพสต์ไปด้วยคนก็วิจารณ์เยอะนี่แหละคือบอกว่าคือทำให้มันตรงไปตรงมาทำให้มันง่ายทำให้มันเข้าใจง่ายเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าความปรารถนาดีนะครับเข้าใจความปรารถนาดีแต่ความปรารถนาดีในโลกสมัยใหม่คือความปรารถนาดีที่โปร่งใสวิจารณ์ได้ตรวจสอบได้เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าหน่วยงานภาครัฐจำนวนมากไม่ได้ตระหนักนะเวลาสื่อสารอะไรที่เป็นสิ่งที่อ่อนไหวและเปราะบางมักจะปิดคอมเมนต์เห็นไหมการปิดคอมเมนต์แสดงว่าไม่เห็นด้วยผมคิดว่าต้องเปิดคือสังคมประชาธิปไตยเห็นต่างกันได้แต่มันอาจจะมีคนแบบระดมความเห็นมาแบบถล่มยืนยันในเหตุผลเรารู้ว่ามันมี I.O. มีการถล่มแต่เราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เราปรารถนาดีกับเมืองเห็นต่างไม่เป็นไรสังคมที่เห็นต่างความคิดเห็นที่เห็นกันคือความเข้มแข็งของประชาธิปไตยแล้วคิดเหมือนกันเนี่ยเราไม่รู้นะเส้นทางความคิดที่เหมือนกันน่ะปลายทางไปสู่เหวก็ได้นะแต่ถ้าความคิดต่างกันแบบนี้ผมคิดว่าด้านหนึ่งนะมันช่วยฝึกขันติธรรมของตัวเองและยอมรับความเห็นต่างของกันและกันเนี่ยอันนี้คือความงามของประชาธิปไตยโอเควันนี้สอบถามเพียงเท่านี้เนื่องจากว่าเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์โอรานมากนะคะขอบคุณนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ